ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอาหารแมวยี่ห้อบัตโฮลิสติกนะเป็นบัตเนทูล่าเนี่ยคือเราซื้อแบบถุง1 โลมาเราซื้อรสไก่กับรสปลาแซลมอนปะไม่แน่ใจคือเป็นการซื้อครั้งแรกแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยคือเราเห็นคนที่เราเลี้ยงแมวอ่ะเขารีวิวว่าดีมากน้องแมวแบบชอบกินแล้วก็เป็นเกรดโฮลิสติกนะที่แบบไม่มีส่วนผสมที่เป็นแบบธัญพืชที่มันไม่จำเป็นต่อแมวอ่ะจะเป็นส่วนผสมแบบเนื้อสัตว์ซะส่วนใหญ่เนื้อสัตว์ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบเนื้อสัตว์จริงๆนะไม่ใช่พวกป่นพลอยได้อะไรเงี้ยแล้วก็โปรตีนสูงไขมันก็โอเคคือแบบมีผักผลไม้มีอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคือครบอะแล้วแมวเราคือแบบยังไม่เคยกินมาก่อนแต่แค่ฉีกซองอะก็คือเดินมาดมแล้วก็ขอให้เทให้อะแล้วก็กินใหญ่เลยเว้ยคือมันกลิ่นมันหอมนะลองดูดิ